จากสารสกัดมีสารสกัดจากธรรมชาติครับกดเลยค่ะกดเลยนับถือทั้งของท่านมาตลอดสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะไม่ได้แปลกใจว่าผมน่านับถืออยู่แล้วถ่อมตัวหน่อยก็ได้ไหมถ่อมตัวหน่อยได้ไหมคะเขาอุตส่าห์ชมแล้วก็รับลงไปเธอก็แหมมีคนถามว่าขายอะไรคะนี่เลยครับเซรั่มไฮยาทำให้หน้านุ่มหน้าใสแต่ถ้าเกิดทำให้หน้าใสมีออร่าแต่ถ้าอยากหน้านุ่มต้องทำยังไงนี่ต้องครีมแพลงก์ตอนเท่านั้นค่ะถ้าก่อนนอนทุกวันฉ่ำๆตื่นมาหนาขึ้นตูดเด็กน้อยเขามีไฮยาลูรอนแล้วเขามีวิตามินด้วยใช่สารสกัดเขาแน่นมากเยอะมากหน้าดีแล้วตัวต้องยังไงเธอตัวก็ต้องดีด้วยค่ะเอาไปเลยนี่อาบูตินโสมกับอาบูตินนะคะตัวนี้ก็คือแบบจะทาผิวใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำแนะนำตัวนี้เลยหน้าคอแขนตัวขาไปด้วยกันแต่ตอนนี้กดก่อนเลยเพราะว่า1 แถม 1ราคามันดีเวอร์ราคาคือแบบไม่น่าเชื่อว่าลดให้ได้กับราคานี้100 นิดเองอย่างว่าสินค้าจากโรงงานนี่เซรั่มตัวนี้นะคะมีปลายทางเลยนะเธอใช่ด้วยไม่เก็บปลายทางเลยเอาให้มั่นใจปลายทางก่อนไม่จ่ายก็ได้กดตอนนี้ก่อนเลยดีกว่านี่ไงไหมเซรั่มกับครีมใช้ตอนไหนเซรั่มคือใช้ได้เลยกลางวันก็ใช้ได้นะคะตื่นจนเช้าได้ก่อนนอนได้แต่ตัวครีมนี้ทาก่อนนอนนะคะก่อนนอนตอนเย็นแต่ถ้าใช้คู่กันอาจจะคุ้มมากเลยนะใช่แล้วมันจะเห็นผลด้วยผลเร็วเพราะว่าตัวหนึ่งมันช่วยเรื่องความผิวใสตัวหนึ่งมันช่วยเรื่องผิวนุ่มอินฟูนุ่มชุ่มชื่นให้มันคู่กันอย่างนี้ดีกว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามแต่นะคะของแบรนด์นั้นๆควรใช้คู่กันไปเลยที่เขามีด้วยของแบรนด์เขามีตัวเซรั่มแล้วก็ควรมีตัวครีมด้วยมันถึงจะเห็นผลเร็วแล้วการใช้ของพวกนี้ให้ใช้แบบสม่ำเสมอฉะนั้นการที่เขาจัดโปรมาเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการให้ลูกค้าเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์อย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องอย่างต่ำมาใช้ครีมอย่างต่ำ2 เดือน3 เดือนมันก็จะเห็นผลอย่างชัดเจนถ้าแบบใช้ขวดเดียวอย่างนี้แล้วก็แบบทำไมไม่เห็นผลเลยไม่ใส่เลยก็คุณเพิ่งใช้เริ่มใช้ฉะนั้นคุณต้องเนี่ยเขาถึงจัดโปรมาไง2 ขวดเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเห็นละเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วหน้าจะเริ่มแบบใสขึ้นคนจะต้องทักแล้วก็ดูแบบโอ้ยนุ่มอันนี้ผมไม่ได้เวอร์ไม่ได้อวยตัวเองคนทักเยอะจริงทำอะไรมาหล่อขึ้นยังไงเนี่ยศัลยกรรมมาหรือเปล่าไปเกาหลีไหมความจริงคือใช้เซรั่มไฮยาใช้ครีมแพลงก์ตอนแค่นั้นเองนะครับแล้วก็นี่เลยทาผิวกายด้วยอะบูตินผสมโสมที่พูดมาเป็นแต่ของดีต่อร่างกายทั้งนั้นเลยแล้วบอกเลยว่าของดีไม่จำเป็นต้องแพงของแพงไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไปนะคะครีมราคาไม่แพงไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีนะคะสารสกัดเขาจัดให้เต็มจัดให้แน่นฉะนั้นเราโชคดีแล้วที่เราสามารถใช้ของดีพรีเมียมในราคาที่สบายกระเป๋าได้ใช่กดเลยซื้อเถอะโรงงานเขาจะได้คึกคักเพราะตอนนี้เขาคึกคักอยู่แล้วคึกคักอย่างมากเลยแล้วพวกเราเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้คึกคักใช่ป่ะหน้าเราก็ใสนิ่มด้วยนุ่มด้วยมาเจอกันถ่ายแล้วฟิลเพื่อนสาวเลยทีเดียวอ่ะเนี่ยพี่ปองโดนทักว่าเป็นเจ๊ปองบ่อยก็เพราะนี่แหละใช้ครีมแพลงก์ตอนนี่แหละกับใช้เซรั่มไฮยานี่แหละเห็นว่ากันแล้วก็โสแต่อยากมวนเนาะอยากมวนพวกประเภทมันกับมวนจริงๆเนี่ยพี่น้องเฮ้ยขัดไปสร้างหมดแล้วครับกดกันได้กระตาหมดครับคนเราก็จะลืมปวดมันเรียบร้อยยืนยันเรียบร้อยรุดจากไร่นี่เราจะสิได้ก็ได้เด้ก็ได้รู้ก็หูเด้ฉันเนี่ยเป็นห่วงเธอฉันรักเธอนะอยากให้ได้ของดีจริงอยากให้ได้อะไรเนี่ยคุณรู้ว่าจังหวัดไหนเนี่ยอยากให้ได้เนี่ยมีคนบอกว่าอายุ40 บวกใช้ได้ไหมได้ค่ะดีเลย40 บวกยิ่งต้องใช้เลยไป40 เนี่ยดูหน้า40 เลยยังกระสีเอาจริงๆพี่ปองดูหนุ่มมากนะเหมือน30 กว่าจริงเหมือนเป็นพี่ชายหนูไม่กี่ปีอ่ะจริงนะพี่ปองดูแบบหน้าเขาแบบเขาดีมากผิวก็ดีหน้าดีแต่ก็ว่าไปเนี่ยก็นี่เลยของเขาเนี่ยแหละต้องชมของเขาเลยเขาดีกดแล้วสั่งแล้วขอบพระคุณค่ะกดเลยสั่งเลยเห็นไหมเขาบอกว่าเนี่ยสมปองรู้สึกว่าหน้าดีขึ้นเยอะเหมือนหน้าใสขึ้นเนี่ยสมปองหน้าใสจริงมีแต่คนชมบอกเคล็ดลับเข้าไปว่าทำยังไงถึงหน้าใสขนาดนี้ด้วยเซรั่มไฮยาลองนี้เลยครับ1 แถม 1ผมใช้อยู่ตลอดใช้อยู่ทุกวันครับกลางคืนก็ใช้กลางวันก็ใช้ครับสำหรับเซรั่มไฮยาหน้าก็เลยนุ่มก็เลยใสแบบนี้แหละครับแต่ถ้าเป็นยังใสออร่าไม่พออยากให้นุ่มต้องทำยังไงน้องรักนี่เลยค่ะครีมแพลงก์ตอนใช้ไปเลยก่อนนอนฉ่ำๆโบกเข้าไปทาเข้าไปแล้วนอนตื่นมาหน้าคือดาเด็กน้อยมันจะชอบความนี้นะเห็นไหมก้นเด็กๆแบบเอาเนื้อไปตึ้งมันจะนุ่มมันจะเด้งอ่ะดึง
ฉะนั้นอย่าคิดว่าเราอายุเยอะแล้ว เนี่ย อย่าคิดว่าเราอายุเยอะแล้วอย่าคิดว่าเราไม่ต้องดูแลตัวเองแล้วไม่ได้ทุกวันนี้คือเหมือนเมื่อกี้นะเราเจอพี่เมย์เห็นปะ โอ้โห โอ้พี่เมย์ก็รุ่นพี่ปองเลย ใช่ เขายังดูดีมากเพราะเขาดูแลตัวเองดีฉะนั้นทุกวันนี้คนอ่ะดูแค่ตัวเลขแค่ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าบางคนคือแบบอายุตัวเลขอะเขาไปนำแล้วนะแต่เขาดูแลผิวพรรณเขาดีจนแบบเฮ้ยเหมือนเด็กเลย ยิ่งเดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมมีตัวสารบำรุงอะไรดีๆ เยอะๆที่จะมาช่วยเราให้เราแบบเหมือนสวยพันปีได้อ่ะฉะนั้นแหละ ผมชอบสำนวนอย่างสำคัญปี สวยพันปี เลิศเธอก ดตะกร้าเลยไป แต่ฟังเฉยๆหน้าเธอไม่เปลี่ยนนะ ไป แค่เธอกดตะกร้าแค่เธอ 300 บ้านเรียบร้อยค่ะตอนนี้ โอ้โห 300 บ้านแล้วค่ะไป300 บ้านแล้ว สุดเลย แค่นี้แหละ พวกเธอต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้พวกเธอ ฉันก็รอเรา อันนี้คือการแสดงหรือเป็นจริง ฮะ เป็นการแสดงหรือเป็น ช่วง จริง แรกก็แสดง หลัง เออ ๆ อ้างแหละบอก มัน ซื้ เป็นการแสดง เดี๋ยวบอกซื้อกระเป๋ามาให้เมียกินคือจะเพิ่มมาใช้เอง แสดงท่าแท้ใช่เธอเอาเมียไปอ้าง เอาละ เนี่ย ผู้ชายใช้ได้ไหมมีคนถามอ้าว เอ้าไม่ แล้วนี่คิดว่าเป็นอะไรเนี่ย ยืนหัวโดยนี่ แล้วนี่ ฉันเนียนมาทันที เออ เฮ้ยพูดอย่างนี้เลยเพื่อน เอ้ย ไหนลองบอกเขาไปสิเพื่อนเฮ้ยนายพูดไปสิ ว่าไงครับพี่ปา ไอ้ยอมนะไอ้ยอม ใช่ครับ แมน ไปค่ะ โคตรจะแมนโคตรจะแมน กดเลยพี่กดเลย ไปทางนี้นะครับ ปลายทางมีครับใครที่ถามเรื่องปลายทาง ลองกดดูก่อนลองกดดู300 บ้านแล้วเด้ ปาดธรรมดา ก็ธรรมดาเด้อ พันบาทนะน้อง อ่ะ ผมมี เดี๋ยวขอโทษนะครับฮัลโหลพี่หนาคะอย่าเพิ่งปิดอันนี้นะคะอย่าเพิ่งปิดตึกนะคะ เอาตามเวลาที่เขาให้เรา สวยขึ้น ก็สัก6 โมงเย็นละเธอ ไป 6 โมงเย็นก็ขอเข้าไว้ กดเลยค่ะ ครับ ช่วยหน่อยนานๆเรา2 คนได้มาเจอกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณช่อง 8ด้วยขออนุญาต ใช่ เพื่อสักนาที เอื้อเฟื้อขอบคุณช่อง 8 ที่ได้เอื้อเฟื้อบ้านเก่าดิฉันเองค่ะ เดี๋ยวจะมาแย่งซีนนั่นแหละ จะได้รายการนี้นะ ข่าวอะไรนะ ฮะ ข่าว ซีนใช่ไหม อะไรนะคะ แย่งซีน แย่งซีน ยังไงแย่ง ดู ซี ประจำรายการจะขึ้นมาออกนะเธอ ซื้อแล้วค่ะขอบคุณค่ะ สุดเธอก็ผิวเธอจะ น่า ใส รัก อ มาก อร่าแล้วถ้าเธอครีมทาครีมนี้หน้าเธอก็จะนุ่มกระดาษเล็กน้อย นั่นล่ะ31 คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ โอ้โหต้องรีบเลยครับ สองท่านน่ารักมาก เสื้อเขียวทำไมหล่อเห็นปะล่ะ จริงพี่ปองหล่อ หล่อเราก็ดูสมาร์ทมีรายการร่วมกันได้สนุ ขอก บตัวเขาเลยนะ มาสองคนนี้ด่าหน่อยแม่ มึงจะซื้อปะล่ะ มึงกดตะกร้าคันเต็มมึงก็ให้กูนั่งพูดอยู่ได้ เนี่ยมึงหาจากที่ไหนได้คือหามึงหน่อยสิเนี่ย1 แถม 1อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เซรั่มไฮยาเนี่ย เออ 1 แถม 105 บาท มึงไปซื้อครีมเคาน์เตอร์แบรนด์นะมึงจะได้แต่กล่องมึงยังไม่ได้เลย105 บาทเนี่ย อันนี้เขาให้ครีมอย่างดีเซรั่มอย่างดีสารสกัดจัดแน่นจัดเต็มเพราะเขาเป็นบริษัทของเขา มึงยังไม่กดอีก105 บาท มึงจะไปรอซื้อถูกกว่านี้ชาติไหน แล้วมึงใช้เซรั่มจะไม่พอมึงต้องใช้นี่ครีมแพนต้นก่อนนอนมึงก็ชโลมไปตื่นมาผัวจะได้หลงรักมึงผัวก็สัมผัสแก้มมึงหน้ามึงเขาจะได้มีความแบบเฮ้ยทำไมเมียกูดูแบบผิวดีมากคือดักเด็กหน่อย ชอบตอนลงว่าเลย มันมีให้ยารู้แล้วว่าเลย มันมี มันมีวิ เล ตาย มินมันมีแพลงก์ตอน3 อย่างเนี่ยหญิงเธอไหนถ้าเกิดสวยเธอหนาเธอหนุ่มแน่นอนหนาเพราะว่าข้อไปต้องกันบ่ได้เธอมันต้องไม่อย่างนั้น มีต้องมีอันนี้หน้าก็พอคอก็ต้องด้วยไม่ใช่หน้าก็พอคอไม่ต้องไม่ได้ แขนก็ต้องมา ตัวนี้ค่ะโสมกับ อาบูติน อาบูตินตัวนี้ครีมทาผิว ครับ ผิวตัว เฮ็ดให้ผิวพรรณดี ผิวพรรณดีตัวนี้ก็มีโปรเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะโสมกับ โปรยังไงน่ะก็เป็นโปรโลกโปกได้เธอโปรนี่คือโปรยัง โอ้ย โปรโลกโปก แปลว่า คนอีสานเขาฮู้ พอรู้ไหม ไม่อยู่ เหมือนเราตอกตะปูแล้วไปโดนนิ้วเราเราก็โปรโลกโปกเลย อยู่ในนี้บอกว่าขอเป็นคนอี ตา สาย น แล้วโมเดลล่ามันมีเด่นในชื่อพวกขนาดแล้วเขาเป็นโปรโลกโปก มีคนบอกว่าสั่งแล้ว2 ชุด โอ้โห 2 ชุดตกมือขนาดนี้4 ชุดแต่ขนาด มาขายมาด่า ไม่ใช่เมื่อกี้มีคนก็คอมเมนต์บอกว่าให้ด่าหน่อยเราก็เลยขายแบบฟีลลิ่งแบบด่าบ้าง คนจะได้คุ้นชินอ๋อนี่แหละแพรรี่ตัวจริง แผลดีต้อง มีคนบอกเบาไปทั่วพอใหญ่
ทั่วจังไหนกับเธอ ไม่ได้ถั่วเด้ บ่ได้ทั่วเธอ ไม่ได้ว่า กับสื่อนึงแถมนึงอีดีเนาะนี่แหม หนีตัว แค่ลำให้ย่าเนี่ยใส่เด่นมันเป็นแหมกางเล่นก็ได้กันขึ้นก็ได้หนาก็นิ่มก็ใสกับออร่าอยากให้นานุ่มกันดีๆพี่น้องพี่น้องเลี้ยวนี่บอกพี่น้องครับ ก็จะการโหลด มีทั้งแพงตอนมีทั้งให้ย่ารู้ร้อนมีทั้งวิตามินที่เท่าหนานุ่ม มีคนถามว่ามีออยไหม อุ้ยระดับนี้ไม่มีได้ไง ต้องมีออยอยู่แล้วค่ะ เจ้าของโรงงานก็เป็นทนายแหม ใช่ โรงงานทนายเก่งแหม โรงงานทนาย เมียกับจบอันยังก่อนวิศวะเกี่ยวกับ ว่าต้องยากนี่มีใบจดแจ้งเรียบร้อยนะคะ เบิ่งเลย ปลอดภัยใช้ได้เลยจ้า นี่จ้ะเซรั่มแล้วเป็นเซรั่มแบบเข้มข้นด้วยนะคะ เน้นบริเวณที่เป็นฝ้ากระใครที่มีฝ้ามีกระทาสม่ำเสมอนะจ๊ะฝ้ากระจะจางลงเด้อ บอก นะเพราะว่ายุคนี้เนาะมลภาวะมันเยอะบางทีเราเลี่ยงไม่ได้มีลงมี ส แด อง ด พุทธาก็หลาย หลาย เสร็จ โกรธ คุณเสร็จทั้งสองมือมาแล้ว แต่มาล้างก็หนำเป้าไปเลยเด้อ เมื่อไหร่เด้ประสาทเด้ แล้วเทียนโลกบริสุทธิ์ก็เข้ากันนั่น มันประเดี๋ยวปานนั่นเด้ ยังไงขอให้วันนี้ใจดีกับเรา ใจดีกับเราเด้ สำนวนเน็กนะทุกคน ขอให้พรุ่งนี้ใจดีกับเรา ไปกดเด้อ ครับ สั่งแล้วอย่างละ2 ชุด ก่อนจะให้วันนี้ใจดีกับเราเรานี่แหละใจดีกับตัวเอง มีคนถามว่าขายกาแฟจอยเราบาจ้า กูชอบมากเลยว่าขายกาแฟจ่อยแล้วบาจ้า ไม่ต้องเบิร์ด พี่เจดี โอ้เจดี เจดีว่าไงเจดีว่าไง เจดีอ่านที่ถึงแล้วก็ เจดีอ่าน ไม่ได้อ่าน เจดีว่าไง หลังๆเป็นอะไรนะ เมย์ เอา ไหนลองอ่านที่เมย์ล่าสุดเราอยู่ช่องเขาเราก็มาแซวเขา ชอบคนก็เยอะ 1 แถม 1ครับสำหรับเซรั่มไฮยานะครับ ใช่ครับ ทำให้หน้านุ่มหน้าใสนะครับพี่น้องครับ หลังจากหน้านุ่มหน้าใสแล้วนี่ครับก็ตีมแพลงก์ต้นตีมหน้านุ่มนะครับมีทั้งไฮยาลูรอนแพลงก์ต้นแล้วก็วิตามินนะครับ1 แถม 1ครับตัวนี้105 บาทเท่านั้นมีเก็บปลายทางสั่งวันนี้พรุ่งนี้สั่งอีก สั่งได้ทุกวันเพราะราคาดีมาก ใช่ ใช้ดีแล้วแนะนำบอกต่อให้แม่ใช้ได้ให้พี่ให้ป้าให้น้าให้เพื่อนใช้ได้ให้น้องให้ลูกใช้ได้ ไม่ใช่แค่เอาไปใช้สั่งทุกวันวันละ5 กระปุก 10 กระปุกเอาไปนั่งเรียงกันที่สวยเรียง ใช่ ดูเพลิน เพราะว่าจะหมดโปรตอนไหนเราก็ไม่รู้ ว้าว ฉะนั้นตอนที่มันมีโปรอยู่สั่งไปเลยค่ะ ขาดเนี่ยด้วยทุกมือเธอ ทุกมื้อนี้ ฝากสร้าง เขาถามว่าใช้แล้วสวยเหมือนคุณแม่ไหมคะเขาถามเนี่ย ก็ดูที่คุณแม่ แน่นอนสวยกว่าฉันแน่นอนค่ะ ฉันจะสวยกับเธอให้ได้ ถ้าฉันรวยจะสวยให้ดูอ่ะ รวยฉันจะสวยไม่ต้องรวยก็ สวยได้ กระปุกนี้เท่าไหร่ได้กระปุกนี้ อุ้ย เมื่อกี้105 บาท105 บาท1 แถม 1 1 แถม 1อันนี้ 129 129 บาทเท่านั้นครับ ใช่กดหน้าเล ขาย ย ทั้งแขนทั้งขาทั้งตัวขนาดนี้ โอ้ยราคาขึ้นดีหมด ไหล่ตูดหัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด แก้ฝ้ากระโดยเฉพาะเลยค่ะ ใครที่เป็นฝ้าเป็นกระยิ่งต้องใช้ตัวเซรั่มไฮยานะคะ จะทำให้ฝ้ากระจางลงและที่สำคัญนอกจากฝ้ากระจางลงและสิ่งที่ได้ตามมาเนี่ยคือความใสของผิวค่ะเอ้ยเหมือนมี สั่งไป4 เซต เหมือนมีสปอตไลท์ฉายอยู่ตลอดเวลานะคะ ธรรมดาเลยเธอ ไม่ธรรมดาเด้อ หลังจากหน้าใสหน้านุ่มแล้วก็นี่แหละครับทาตัวแขนขาเราให้ไปด้วยกัน โอ้ยังก่อนหนามบ่พ่อข้อบ่ต้องบ่ได้เด้ ไม่ เลิ ได้ ก เด้ พวกนี้นะหญิง เวอร์ เลิกเลยนะเธอนะหญิง เด้ นะ อบู๊มีความบอกบู๊ยพอยายคือหน้าใสแท้นี่ไงก็ให้กดไม่กดไง นั่นไง ตะกร้าไหนหน้าใสเดี๋ยวปักให้เลยค่ะตัวนี้นะคะ หน้าใสตัวนี้เลยจ้ะเซรั่มไฮยาจ้า1 แถม 1 ฟังไม่ผิดนะคะ1 แถม 1 ในราคาเพียง105 บาทเท่านั้น เซรั่มพยานะอย่าพูดผิดนะครับ ผมเซรั่มพยา เซรั่มไฮยาไงไม่ใช่ว่าอะไร ทำถูกแล้วเขาก็แค่เตือน อะไร อะไร ทำไม ไม่ แล้วกับฟังเธอ เธอพูดเหมือนเขาเป็นไหมเนี่ยฮะ ขอโทษ ส้มเธอพูดเหมือนฟอร์ดเป็นไหมเธอช่วยให้